ฟุตบอลฮิสตอรีคลิปนี้ขอเสนอยอสโก กวาดิโอลเท้าซ้ายฟ้าประธานที่แทบจะไม่ต้องปรับตัวเซนเตอร์แบ็กที่ถนัดเท้าซ้ายซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในนักเตะที่หายากมากๆในยุคนี้ทั้งรูปร่างสูงใหญ่พละกำลังเหลือเฟืออ่านเกมเฉียบเข้าปะทะเร็วถึงบอลไวนอกจากตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กแล้วยังสามารถโยกไปเล่นแบ็กซ้ายหรือมิดฟิลด์ตัวรับได้อีกด้วยเรียกได้ว่าเป็นแข้งสารพัดประโยชน์อีกคนในตำแหน่งเกมรับทั้งมีจุดเด่นในการเล่นเกมรุกจังหวะออกบอลด้วยเท้าการวางบอลเล่นร่วมกับเพื่อนได้ดีมีทักษะไปกับบอลเลี้ยงกินตัวทะลุทะลวง1คน2คนไปได้หมดแถมมีการวางเท้ายิงไกลที่โคตรดีจนนักเตะตัวรุกยังอายนักเตะที่โคตรเก่งตั้งแต่ยังเด็กปาการหลังที่โลกต้องการแต่สุดท้ายมาลงเอยที่แมนซิตี้ยอสโก กวาดิโอลเกิดวันที่23มกราคม2002ที่กรุงซาเกร็บประเทศโครเอเชียในครอบครัวที่มีคุณพ่อทำอาชีพค้าขายและเป็นนักเตะสมัครเล่นของทีมโยวิกราดด้วยความที่โครเอเชียเป็นประเทศที่ไม่ใหญ่มากนักมีประชากรราวๆ4ล้านคนและมีกีฬาฟุตบอลเป็นกีฬามหาชนหรือกล่าวได้ว่าเป็นอันดับหนึ่งของชาติเลยก็ว่าได้ครับซึ่งคนในประเทศโครเอเชียแทบทุกคนจะมีความสัมพันธ์กับวงการฟุตบอลหมดไม่ว่าจะในฐานะนักฟุตบอลอาชีพนักฟุตบอลสมัครเล่นควบคู่ไปกับการทำอาชีพหลักส่วนตัวไปจนถึงแฟนบอลที่คลั่งไคล้และครอบครัวของกวาดิโอลก็เป็นหนึ่งในนั้นครับเขาชื่นชอบฟุตบอลและดูฟุตบอลเป็นชีวิตจิตใจคุณพ่อเขาจึงพาลูกชายวัย7 ขวบไปเล่นฟุตบอลในละแวกบ้านและได้เข้าร่วมอะคาเดมี่ของสโมสรเทรนต์เยฟกาในช่วงปี 2009 เพื่อหวังจะให้ลูกชายไปได้ไกลกว่าตัวเขาที่เป็นได้แค่นักฟุตบอลสมัครเล่นและเตะฟุตบอลได้แค่ช่วงเวลาว่างยอสโก กวาดิโอลเริ่มเล่นฟุตบอลในตำแหน่งแบ็กซ้ายเป็นหลักครับและอาจจะโยกมาเล่นมิดฟิลด์ตัวรับบ้างในบางเกมแต่ตัวเขาก็เคยขอโค้ชเยาวชนของเทนเยฟกาขึ้นไปเล่นกองหน้าอยู่บ่อยครั้งช่วงแรกเขามักจะขอขึ้นไปเล่นกองหน้านะซึ่งตอนนั้นผมก็ยอมเพราะคุณต้องปล่อยให้เด็กๆลองทำทุกอย่างแต่จริงๆแล้วเขามีความสามารถในการอ่านเกมที่ยอดเยี่ยมเลยเขาสกัดบอลได้ทุกทางไม่ว่าจะบอลสั้นบอลยาวและเขามีความเร็วมากๆอีกด้วยเวสลานเปรลิตโค้ชเยาวชนในตอนนั้นพูดถึงกวาดิโอลเอาไว้ครับเขาพัฒนาทักษะของตัวเองมีพรสวรรค์ไม่พอยังเติมพรแสวงเข้าไปอีกซึ่งก็ผ่านมาแค่ปีเดียวกวาดิโอลพาตัวเองก้าวขึ้นไปยังจุดที่ครอบครัวภูมิใจมากที่สุดครั้งหนึ่งในชีวิตครับเมื่อหนึ่งในทีมที่แสดงความสนใจตัวเขาคือดินาโมซาเกร็บทีมยักษ์ใหญ่แห่งวงการลูกหนังของประเทศและแน่นอนครับโอกาสที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้มีหรือใครจะไม่มาเขาตัดสินใจเลือกย้ายเข้าสู่เยาวชนของซาเกร็บทันทีครับซึ่งโค้ชเยาวชนในตอนนั้นก็ได้จับกวาดิโอลลงไปยืนตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กเต็มตัวแต่กวาดิโอลก็เคยออกมายอมรับครับว่าเขาเองก็ไม่เห็นด้วยกับการที่โค้ชทำแบบนี้แต่ด้วยความมืออาชีพและผลงานมันก็ออกมาดีเขาจึงเริ่มชอบตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กนับจากนั้นและผลงานการลงเล่นกับทีมชุดเยาวชนของดินาโมซาเกร็บเขาก็ทำได้อย่างสุดยอดครับเมื่อเขาช่วยให้ทีมไปได้ไกลถึงรอบก่อนรองชนะเลิศยูฟ่ายูทลีกก่อนจะแพ้การดวลจุดโทษกับเชลซีไปแบบน่าเสียดายอีกทั้งเคยคว้าแชมป์ลีกเยาวชนโครเอเชียแทบทุกรุ่นมานับครั้งไม่ถ้วนและเท่านี้มันก็เพียงพอแล้วครับที่ทำให้เขาถูกดันขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ทั้งที่มีอายุแค่17 ปีและในฤดูกาล 2019-2020 เขาได้โอกาสลงประเดิมสนามให้กับดินาโมซาเกร็บชุดใหญ่ในวันที่18 ตุลาคม 2019 เกมที่ชนะโกลิก้าไป 4-2 โดยเขาลงสนามมาเป็นตัวสำรองในนาทีที่ 87ก่อนที่เกมต่อมาซึ่งเป็นนัดที่2ของเจ้าตัวเขาก็สามารถเปิดสิ่งประตูแรกในสีเสื้อของดินาโมซาเกร็บได้ทันทีครับทั้งที่ลงเล่นตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กซึ่งสุดท้ายนั่นคือประตูชัยที่พาทีมเชือดอินเตอร์ซาเปซิสไปได้ 1-0 แต่อย่างไรก็ตามครับถึงแม้จะได้โอกาสขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่แล้วแต่เขาก็มีการสลับลงไปเล่นกับชุดสำรองบ้างและด้วยผลงานที่เข้าตาและดูมีอนาคตที่สดใสเป็นส่วนหนึ่งในชุดแชมป์ลีกของประเทศและยังได้สัมผัสประสบการณ์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยฟอร์มการเล่นและชื่อเสียงของกวาดิโอลเริ่มเป็นที่ประจักษ์มากขึ้นในวงการลูกหนังโลกครับเขาเป็นหนึ่งใน50นักเตะที่มีชื่อติดเยาวชนมากพรสวรรค์หรือที่เรียกกันว่า Next Gen ซึ่งเป็นการคัดเลือกที่จะยกย่องบรรดาแข้งดาวรุ่งทั่วทุกมุมโลกประจำปี 2021 ประกอบกับทางแยกที่เขาต้องเลือกในโอกาสครั้งใหญ่ครั้งสำคัญนี้ครับเมื่ออาร์แบร์ไลเซกทีมจอมปั้นในระดับศึกบุนเดสลีกาได้ยื่นข้อเสนอให้เขากับอีกหนึ่งทีมที่กำลังจะขึ้นมาโลดแล่นในพรีเมียร์ลีกอย่างลีดยูไนเต็ดภายใต้กุนซือมาเซโลเบียลซาซึ่งแน่นอนครับว่าทั้ง2ข้อเสนอมันยากที่จะปฏิเสธทั้งคู่เพราะทีมยุงทองก็เตรียมจะโลดแล่นบนลีกสูงสุดและพ่อของกวาดิโอลก็เป็นแฟนตัวยงของพรีเมียร์ลีกอีกด้วยขณะที่ไรซิกก็เป็นทีมในระดับหัวแถวของบุนเดสลีกาทั้งได้ไปเล่นฟุตบอลยุโรปอยู่บ่อยครั้งและยังมีเพื่อนเก่าสมัยอยู่ซาเกร็บอย่างดานี่โอโมค้าแข้งอยู่ด้วยซึ่งการตัดสินใจของกวาดิโอลเขาเลือกที่จะค่อยๆก้าวไปทีละสเต็ปครับจริงอยู่ที่ความฝันแทบทุกคนคือพรีเมียร์ลีกแต่ความที่ยังเป็นดาวรุ่งจึงต้องการพัฒนาตัวเองให้มากกว่านี้ซะก่อน
สุดท้ายเขาเลือกมาไลซิกครับและโอโมก็เป็นหนึ่งในเหตุผลที่เขาเลือกย้ายมาที่นี่ผมคุยกับดานี่บ่อยมากนะก่อนจะตัดสินใจย้ายมาเพราะผมยังต้องพัฒนาอีกหลายอย่างผมเลยมองว่าไลซิกคือทีมที่เหมาะสมที่สุดณเวลานี้กวาร์ดิโอลเซ็นสัญญากับไลซิกในเดือนกันยายน 2020 ด้วยค่าตัว 16 ล้านยูโรแต่เขาก็ถูกปล่อยยืมตัวไปให้ดินาโมซาเกปใช้งานก่อน 1 ปีก่อนจะกลับมาสู่ต้นสังกัดที่แท้จริงในฤดูกาล 2021-2022 และการลงเล่นในลีกสูงสุดเมืองเบียร์ครั้งแรกในชีวิตเขาแทบจะไม่ต้องปรับตัวครับกวาร์ดิโอลสถาปนาตัวเองกลายเป็นกองหลังระดับท็อปของลีกกับฟอร์มที่ยกระดับขึ้นมาราวกับว่าเขาค้าแข่งบุนเดสลิก้ามาแล้วนมนานทั้งพาทีมคว้าแชมป์เดเบโพคาลซึ่งเป็นโทฟี่แรกของไลซิกนับตั้งแต่ก่อตั้งสโมสรในปี 2009 และเขาพาทีมเข้าถึงรอบรองชนะเลิศรายการยูโรปาลีกได้อีกด้วยกับสถิติแย่งบอลสำเร็จ 66% ชนะการดวลบนพื้น 58% กาอากาศ 59.6% ผลงานการลงสนาม 46 นัดทำได้ 2 ประตู 3 แอสซิสต์ในฐานะเซ็นเตอร์แบ็กฝั่งซ้ายตัวหลักของทีมฤดูกาลต่อมา 2022-2023 เขายังคงรักษามาตรฐานของตัวเองไว้ได้อย่างยอดเยี่ยมครับกวาร์ดิโอลช่วยทีมพังงาดคว้าแชมป์บอลถ้วยในประเทศได้อีกสมัยทั้งยังยิงประตูได้ถึง 3 ลูกจาก 41 นัดทุกรายการโดย 2 จาก 3 ลูกนั้นเกิดขึ้นในเวทียูฟ่าแชมเปี้ยนลีกทั้งยังเป็นแกนหลักของทีมชาติโครเอเชียในฟุตบอลโลกเมื่อปี 2022 พาทีมตราหมากรุกจบอันดับ 3 พร้อมผลงาน 1 ประตูในเกมนัดชิงที่ 3 ที่ดับซ่าโมร็อกโกไป 2-1 และตลอดช่วงเวลากับไลซิกเจ้าของส่วนสูง 185 เซนติเมตรนั้นเรียกได้ว่าเนื้อหอมจนหัวกระไดไม่แห้งครับเขาได้รับความสนใจจากทีมยักษ์ใหญ่ทั่วยุโรปโดยเฉพาะทีมในพรีเมียร์ลีกทั้งลิเวอร์พูล สเปอร์ เชลซีสุดท้ายกลายเป็นแมนซิตี้ที่ปิดดีลด้วยค่าตัว 90 ล้านยูโรทำให้กวาร์ดิโอลกลายเป็นกองหลังที่มีค่าตัวแพงสุดตลอดการอันดับ 2 การได้เรียนรู้กับโค้ชที่ดีที่สุดในโลกและรุ่นพี่อย่างโควาซิชมันเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ผมย้ายมาที่นี่และผมมีความสุขมากๆเขาสัมภาษณ์เพิ่มเติมหลังย้ายมาแมนซิตี้เอาไว้แบบนั้นครับและการเข้ามาของกวาร์ดิโอลกับคำถามที่ว่าแมนซิตี้จะซื้อเขามาเพิ่มอีกทำไมในเมื่อผู้เล่นตำแหน่งเกมรับนั้นมีนักเตะฝีเท้าเต็มทีมอยู่แล้วซึ่งความสารพัดประโยชน์ของเขามันถูกใจเป๊ปอย่างมากครับเป๊ปตั้งใจเลือกเขามาด้วยตัวเองเพราะแท็กติกระบบการเล่นของเป๊ปที่ทำให้แมนซิตี้มีความยืดหยุ่นอยู่เสมอและกวาร์ดิโอลเข้ามาเติมเต็มในส่วนนี้อย่างชัดเจนครับเขาเป็นกองหลังเท้าซ้ายธรรมชาติที่เล่นได้ทั้งกองหลังตัวกลางกองหลังฝั่งซ้ายในระบบเกมรับ3 คนทั้งยังขยับไปยืนเป็นแบ็กซ้ายได้อีกด้วยยิ่งไปกว่านั้นกวาร์ดิโอลยังมีความพิเศษครับเขาเป็นกองหลังที่สามารถเติมเกมลุกได้อย่างเมามันสถิติส่วนตัวเขาเป็นกองหลังอายุไม่เกิน 23 อันดับต้นๆในบรรดา 5 ลีกใหญ่ที่ผ่านบอลทะลุช่องมากที่สุดและพาบอลเลี้ยงผ่านคู่แข่งมากที่สุดดวลชนะมากที่สุดยิ่งการย้ายมาพรีเมียร์ลีกเราได้เห็นการเล่นของกวาร์ดิโอลแบบเต็มตาครับผลงานที่โคตรแจ่มจนเบียดอาเก้ขึ้นมาเป็นตัวจริงได้แม้จะลงฐานะตำแหน่งแบ็กซ้ายแต่ต้องบอกว่าฟอร์มของเขามันสะเดาจริงๆครับทั้งการออกบอลการเล่นลูกกับเพื่อนทักษะเลี้ยงบอลไปกับบอลเติมขึ้นไปยิงได้บ่อยครั้ง5 ประตู 3 แอสซิสต์ในฐานะแบ็กโฟร์มันตอบคำถามได้อย่างหมดจดเลยครับว่าคุ้มหรือไม่คุ้มซึ่งกวาร์ดิโอลกับแมนซิตี้นี่แค่เริ่มต้นเท่านั้นและเขายังเป็นทั้งปัจจุบันและอนาคตไปอีกยาวๆและนี่คือเรื่องราวของยอสโก กวาร์ดิโอลเท้าซ้ายฟ้าประธานที่แทบจะไม่ต้องปรับตัว